ทอนทีวีแมนเกบดีถึงเวลาที่ต้องแต่งหล่อเป็นทีวีแมนไปปราบเหล่าร้ายหัวชักโครกแล้วค่ะทำไม่ยากเลยค่ะก็ใช้กล่องซองพัสดุต่างๆอย่าเรียกว่าขยะนะขอร้องเริ่มที่รีแอคเตอร์ที่กลางลำตัวนะคะจานข้าวกับถ้วยเค้กค่ะเพราะป้าปิ๋วไม่มีวงเวียนยักษ์ค่ะตัดออกมาหาจุดศูนย์กลางของวงกลมทั้งใหญ่และเล็กก่อนค่ะกินถั่วต้มไปด้วยนะกระดาษบางนี้ป้าปิ๋วใช้เป็นตัวแบบค่ะของจริงเราใช้กระดาษกล่องที่ค่อนข้างหนานะคะวงกลมเล็กก็คือถ้วยเค้กตรงกลางที่จะยึดไฟฉายให้ส่องแสงสีม่วงออกมาค่ะแผ่นกลมใหญ่แบ่งเป็น6ส่วนเท่าๆกันค่ะแล้วมาประกอบกันประมาณนี้นะใช้หมุดยึดถ้วยติดกับแผ่นกลมใหญ่ค่ะจากนี้ก็เป็น6ชิ้นของวงกลมใหญ่นะคะป้าปิ๋วใช้โฟมตาข่ายกับเทปสีค่ะจะได้มีแสงลอดออกมาได้ด้านนอกเป็นสีดำค่ะด้านในติดสีม่วงไว้เสียบไฟฉายแบบนี้ค่ะเจาะรูที่ถ้วยก่อนนะไฟฉายอันนี้เขามีที่หนีบยึดกับกระดาษแข็งค่ะตรงนี้เราทำ3ชิ้นติดด้านบนสุดนะคะและแผ่นกลมสีม่วงติดตรงกลางค่ะป้าปิ๋วใช้เทป2หน้าติดทุกอย่างเข้าด้วยกันค่ะยาวๆ3ชิ้นนี้ประกบด้านบนค่ะเอาไว้บังไฟฉายพอดีเลยค่ะผูกเชือกที่ไฟฉายแล้วก็คล้องคลอได้เลยค่ะเปิดไฟดูสิเสร็จแล้วจ้าต่อไปเราทำอะไรดีคะน้องๆมันยังมีเศษเลยฮะยังมีอีกเหรอคะเศษฮะอีกตั้ง2อย่างแน่แล้วก็นี่ด้วยของสำคัญ7-8โอเคเลยจัดอาวุธให้ครบเครื่องเลยค่ะกล่องยาสีฟันหั่นออกเลยค่ะหั่นแป๊บเดียวง่ายๆค่ะอยากจะได้ตะขอที่สวมแขนแบบนี้นะตัดกระดาษแข็งตามรูปต้องมีลวดอลูมิเนียมด้วยนะคะเขาจะได้ดัดได้ค่ะตรงปลายด้านล่างไว้สวมแขนค่ะเสร็จแล้วก็ประดับสีตามใจชอบตามใจที่ป้าชอบค่ะขอเป็นดำกับเงินค่ะเสร็จแล้วจ้ะต่อไปเป็นกรงเล็บมิดไซด์ที่จะยิงเปี้ยวออกจากหลังค่ะแต่อันนี้ยิงไม่ได้นะคะไม่สามารถค่ะตรงนี้เป็นฐานของกรงเล็บนะคะจะยึดเข้ากับแผ่นสวมหลังกับเจ็ตแพ็คค่ะตัวกรงเล็บก็ประมาณนี้นะตามจินตนาการของป้าค่ะพ่อถูๆไถๆนะคะไม่เหมือนเป๊ะตัวกล่องเรามาติดสีกันค่ะขอเป็นเทาเข้มกับเทาอ่อนเราจะบากร่องไว้เสียบกรงเล็บนะคะใช้กาวเป็นตัวช่วยยึดค่ะตรงนี้วางไว้ก่อนไปทำเจ็ตแพ็คกันก่อนค่ะไม่ใช่ขยะนะขอย้ำเป็นการรีไซเคิลค่ะก็มีข้อดีคือเขาน้ำหนักเบาด้วยนะคะน้องๆจะเอามาทำเป็นอาวุธก็ได้นะห่อด้วยซองพัสดุสีเทาอีกทีค่ะไม่เอาด้านเข้มดีกว่าเอาสีดำค่ะทำชุดนี้แทบไม่ได้ลงทุนอะไรเลยนะคะมีแต่ซื้อเทปค่ะน้องๆแล้วก็มีหลอดไฟนิดหน่อยค่ะทีนี้ก็จะยึดติดทั้งกรงเล็บกับเจ็ตแพ็คค่ะยึดทั้งหมดเข้ากับกระดาษยาวค่ะที่เราจะเสียบเข้าไปหลังเสื้อสูทของเขาค่ะจริงๆต้องแน่นหนากว่านี้นะคะเวลาเขาเคลื่อนไหวจะได้ไม่เลื่อนหลุดแต่ณจุดนี้คือป้าปิ๋วหมดมุกแล้วก็หมดแรงแล้วค่ะได้แค่นี้เอาไปก่อนค่ะตรงนี้รีแอคเตอร์ป้าปิ๋วติดไฟสีฟ้าเพิ่มด้วยค่ะทีนี้พร้อมจริงๆแล้วค่ะเดี๋ยวจะให้ดูเนาะว่าสวมเข้าไปยังไงเป็นแบบลวดอลูมิเนียมที่เราติดเสริมเข้าไปก็เพื่อที่จะบิดดัดปรับตำแหน่งแบบนี้ค่ะอันนี้คุณจะแบกถุงขยะไปไหนนะครับไม่ใช่นะคะไม่ใช่ขยะค่ะเจ็ตแพ็คค่ะอะไรเนี่ยมาดูต่อค่ะสวมถุงแขนทับแขนเสื้อค่ะจะได้เสียบตะขอได้นะคะหุยหล่อเท่ค่ะสวมรีแอคเตอร์ค่ะแล้วก็จอค่ะไม่ใช่จอขาวนะพี่เอิร์ธเขาบอกว่าต้องจอเป็นสีแน่ใบสีแดงจอด้านนอกผ้าสปันบอลสีขาวด้านในติดเทปสีแดงค่ะเปิดไฟปุ๊บกลายเป็นจอแดงจ้าเสร็จแล้วคลิปต่อไปคาเมราแมนแล้วเจอกันค่ะ